นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องหัวใจในสายลม Dangerous Romance EP ที่ 3 นะฮะก็เรื่องราวนะฮะ EP ก่อนนะฮะตัวของสายลมเนี่ยก็ถูกทำร้ายนะครับผมโดยแก๊งอันธพาลเนาะที่ไปติดหนี้ไว้เนาะก็ทำให้นะครับผมคนนึงเนี่ยได้เห็นนะครับผมความลำบากยากเย็นของสายลมนะครับผมนั่นคือคุณกังหันนั่นเองแล้วรู้สึกสงสารขึ้นมาเดี๋ยวรอดูซิว่าเมื่อความสงสารมันเกิดขึ้นในใจของกังหันแล้วเนี่ยเรื่องราวระหว่างเขา2คนจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมหลังจากนี้โอเคเดี๋ยวพี่ติดตามกันต่อดีกว่ากับ EP ที่ 3แต่ก่อนเลยขอบคุณก่อนนะครับผมทาง GMTV แล้วก็ทำวิวที่อนุญาตทำ reaction ได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับหัวใจในสายลม Dangerous Romance ครับ EP ที่ 3 ไปเลยตัวละครพฤติกรรมสถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมนบอร์ดน่าจะพังอ่ะเปลี่ยนทีก็3-4 พันเลยอ่ะเชี่ยมันต้องจ่ายหนี้พรุ่งนี้แล้วด้วยเนี่ยสนใจจะมาเป็นพี่ติวให้กังหันไหมง่ายๆแบบนี้พรุ่งนี้สอบฟิสิกส์มึงส่งหวยให้กูมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยกูก็สอนให้มึงรู้ไงว่าเงินแม่งซื้อทุกอย่างไม่ได้กูอยากคืนแม่งว่ะตามไปกระทืบแม่งที่บ้านเลยดีไหมมึงไม่มีเหรออะไรบอกว่าก้อนถามจริงเหอะมึงทำแบบนี้บ่อยวะอะไรก็ที่ถือปืนมาไล่ยิงคนไอ้บ้ากูไม่เคยทำข้างในไม่มีกระสุนด้วยซ้ำอ่ะแล้วมึงคิดไงถือปืนมาบ้านกูเวลาเนี่ยตอนแรกกูก็กะจะมาขู่มึงไงก็พ้องมาต่อยกูอ่ะกูก็เลยโกรธแต่พอกูเจอมึงในสภาพนั้นนะก็ต้องไหลตามสถานการณ์บอกว่ามึงนี่แม่งเฮี้ยได้ใจจริงๆไม่เป็นไรก็ถือว่าเจ้ากันที่มึงมาช่วยกูแล้วโอเคจบเฮ้ย
แล้วเรื่องติวอ่ะมึงว่าไงมึงบอกพี่กูไม่ใช่เหรอว่ากูคือพี่ติว กูก็แค่ขี้เกียจอธิบายพี่มึงอะแต่เรื่องเงินน่ะกูพูดจริงนะเว้ยถูกไหม เฮ้ยค่าอะไรกูยังไม่ติวให้มึงเลย ถือซะเป็นว่าเป็นค่าที่กูทำมึงตกงานก็แล้วกัน หลังจากนี้กูกับมึงจะได้ไม่มีอะไรค้างคากัน เฮ้ยไม่เอาคืนไป เก็บไว้ กูไม่รับเงินใครฟรีๆถ้ากูรับเงิน แสดงว่ากูต้องติวให้มึง ไม่ต้องไม่เอาเก็บไว้ ได้ ถ้างั้นพรุ่งนี้4:30เจอกันที่ห้องสมุด เจอกันนะ เอ้ย ไม่ติว เจอกัน เฮ้ยไม่เอามึงฟังกูอยู่ปะเนี่ยเฮ้ เอ็ ย นดูความไม่เอาอ่ะ ไอสายลมกูไม่ติวนะเว้ยไงวะกูไม่ติวนะเว้ยสายลม จัดของรอติวเรียบร้อย สวย โหร้อนไหม เฮ้ย ไปแดกข้าวกันปะไม่ได้ว่ะ พอดีวันนี้กูอะมีติวที่บ้านว่ะ ติวหนังสือ ติวความรัก โอ้โหยพี่ติวโคตรน่ารักเลยว่ะกูทนไม่ไหวอ่ะกูอยากติวทุกวันเลยอ่ะโทษทีนะไป เจอกันเพื่อน เจอกันเว้ยเจอกันบายบาย แล้วพี่ติวของเราไม่น่ารักบ้างหรอ ไม่อยากติวกับเขาทุกวันหรอ มึงไม่มีเหรอ ความสงสารมันกอดตัวขึ้นในหัวใจแล้ว นี่มึงโดนแบบนี้ทุกเดือนเลยเหรอถ้าไม่มีเงินจ่ายอะโทษทีอะพอดีกูติดธุระอะไม่คิดว่ามึงจะรอแล้วเนี่ย กูไม่ได้รออะกูนั่งทำชีวะอยู่ ใกล้เสร็จแล้ว ไหนมึงจะให้กูติวอะไรว่ามา เทสก่อนเรียน เริ่มด้วยวิชาเลขก่อนเดี๋ยว ทั้งหมดนี่เหรอ ก็ดูไม่ยากนี่ ลองทำก่อนอย่าเพิ่งพูด 67 เต็ม 100 เฮ้ย ขนาดยังไม่ติวเนี่ยเพราะว่ากูเก่งใช่ปะ เก่ง
เก่งเฮียเลยล่ะ อันนี้เป็นของมอต้น แค่มอต้นมึงยังได้67โอ้โหมอปลายไม่ต้องพูดถึงเลยห้องสมุดจะปิดแล้วงั้นเดี๋ยวมึงเอาเนี่ยกลับไปอ่านที่บ้าน แล้วพรุ่งนี้เขาติวใหม่ โหยเฮียมันไม่เยอะไปหน่อยเหรอวะ เยอะ กูไม่เอาด้วยแล้วคนนึงอะ เอ้า เฮ้ย เยอะขนาดนี้ใครจะไปอ่านวะ ไปแล้ว ไอ้ก้าง เมืองไทยจะเรียนอะไรกันนักกันห ไอ้ นา ก้าง ไทยใช้ไม่กี่อย่าง มึงจะมาติวทำเฮียอะไรวะเนี่ยถ้าไม่อยากติว แม่งเอาหนังสือมาให้กูอ่านกองใหญ่สัตว์ อย่างกับจะให้กูไปแข่งโอลิมปิกวิชาการ กูเลยหนีแม่งกลับเลย ดิไอ้แม็กมึงมาบ้านกูดิ กูเพิ่งซื้อฟีฟ่ามาเว้ยมาจริงนะโอเคเพื่อน เจอกัน ไอ้เฮียมาไวสัตว์ มึงดูดิพระพ่อครับไหนย่าบอกว่าพ่อกลับดึกนะครับ พอดีพ่อประชุมเสร็จไวนะแล้วนี่เห็นย่าบอกลูกมีเรียนพิเศษไม่ใช่เหรอทำไมถึงมานั่งเล่นเกมได้นะ คือ ไม่ต้องทำหน้าเครียด เป็นวัยรุ่นมันก็ต้องใช้ชีวิต เรียนมากไปปวดหัวเปล่าๆฮะเล่นฟีฟ่าด้วยเหรอ พ่อรู้จักเกมนี้เลยครับ ตอนพ่อไปหาเสียงเห็นพวกวัยรุ่นเขาเล่นกันท่าทางน่าสนุกดีนะครับ กั้งให้พ่อช่วยบอกย่าให้ไหมว่ากั้งไม่อยากติวแล้วเป็นใครโดนบังคับมันก็ไม่ชอบหรอกพ่อเข้าใจสำหรับพ่อนะ แค่กั้งไม่ต้องซ้ำชั้นก็พอแล้ว วัยนี้นะอย่าหาเรื่องเครียดให้ตัวเองเลย ไปโรงเรียนเล่นสนุกกับเพื่อน กลับมากินข้าวให้อร่อย แล้วก็นอนสบายๆแบบนี้พ่อว่าเหมาะกับกั้งมากกว่านะ เป็นปัญหาที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะ แต่เข้าใจ ถ้างั้นเทอมนี้กั้งจะสอบผ่านทุกวิชาครับ หืม ถ้ากั้งสอบผ่านทุกวิชา พ่อซื้อบิ๊กไบค์ให้กั้งได้ไหมครับ เอางั้นเลยเหรอ กั้งอยากลองดูครับ เอาสิ พ่อตกลง วางตังค์กูเลยว่ายังไงกั้งก็ไม่มาติวเว้ย จริง แดกข้าวเดี๋ยวไป กูว่างั้นนะ ความหวังดีของพ่อเนาะมันกลายเป็นทำร้ายลูกโดยไม่รู้ตัว โต เออ ใครบอกโอ้โหเต็มสองตา กูว่าใช่ เป๊ะว่าลางไม่ดีวะแม่งวางแผนนะปะวะ เออ หรือวางด้วยสายลม กูว่านะถ้ามันทำอะไรมึงรอบเนี่ยมึงก็จูบตอบโต้แม่งไปเลย รับรองได้ผลชัว100%เจ้ากู โอ้ยพวกมึงเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย โอ้ กูไปติวก่อนไปเจอกัน เอาเอ้ยแล้วไม่แดกข้าวเหรอ ไปกิน เอ้ยไปแดกด้วยกันก่อนดิ x ตอบอะไร x x เท่ากับอะไร 1 2 x แทนค่า3 5ไป เฮ้ย นี่ผิดเหรอ ถูก เฮ้ย แสดงว่ามึงก็เริ่มเข้าใจแล้วดิ เชี่ย กูไม่คิดไม่ฝันเลยว่ากูจะทำถูกอะ แค่มึงเข้าใจแพทเทิร์นเนี้ยโจทย์ข้อไหนมึงก็ทำได้แล้ว อย่างงี้ก็
เริ่มชอบวิชานี้อ่ะแต่ก่อนนะกูโคตรเกลียดเลย แต่กูว่า ตอนนี้กูเริ่มชอบแล้ว ฉันชอบความมุกอะไรอย่างเงี้ยแหละมันต้องมีชอบวิชาเลขไม่ได้ชอบเธอมันต้องมาอย่างเงี้ยแบบเหมือนจัดวาง ต่างจากกูเลย ตอนแรกอ่ะกูโคตรชอบเลยแต่ตอนเนี้ยกูเริ่มเกลียดแล้ว ทำไมวะ ก็เพราะมาสอนคนของมึงนี่ไง โหไอ้สัตว์ กูนึกว่าสอนเด็กประถม เชี่ย4 ทุ่มแล้วอะเอาดี เชี่ยเฮ้ย กูขอโทษอะกูลากติวจนดึก เรีย เล น ย เพลินไงเรียน จริง เพลิน ไม่เป็นไร กลับกันไหม เอาดิเก็บของกันไป โอ้โหหายหมดเลยคุณ แล้วเรา2 คนแล้วมั้ง วันนี้กูเอามอไซค์มา ให้กูขับไปส่งไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูหาทางกลับเองได้ เวลานี้แล้วรถเมล์หาที่ไหนได้วะ ให้กูไปส่งอ่ะดีแล้ว แล้วแต่มึงเงี้ย ไปกับกูเนี่ยแหละนี่คิดดีๆนะเว้ยว่ามึงจะจบเรื่องตอนนี้ จากวันนั้นเนาะแล้วพอเป็นแบบ กูเล่ นี้ น มันก็ไม่ค่อยไว้ใจ กูก็แค่จะสอนให้มึงรู้ไงว่าเงินซื้อได้ทุกอย่าง ถ้ามึงยอมทำตามที่กูบอกได้ก็จบแล้ว ยืนทำเหี้ยอะไร มึงไม่ขึ้นมา ดูเล่นน่ารักมาก โอ้โหไอ้กั้งมึงรีบไปไหนวะเนี่ย อะไรนะ กูบอกว่ามึงจะขับเร็วไปไหน ไม่ได้ยิน มึงจะรีบขับไปไหน อ๋อ เดี๋ยวกูกะจะแวะที่หนึ่งก่อนกลับบ้านอ่ะ เฮ้ยไอ้กั้ง เฮ้ย จับดีๆดิ โอเค ขอบคุณมาก มาครบทั้งสององค์ประกอบ แต่ก่อนเกลียดตอนนี้ชอบ ตอนนี้ก็ต้องออกเอวตอนนั้นเกลียดตอนนี้ชอบยังจ๊ะ ได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไรเพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอเธอขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อ นี่พอร์ตนะ เป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและคอยอบกอดเธอไว้ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหน มีความเกยข้างว่ะ ไหนมึงบอกแค่แวะมาฉี่ไง ไหนจบงานนี้วะ กูปวดฉี่แล้วกูก็หิวด้วย นั่งเลย เชี่ย กูว่าเดี๋ยวกูกลับบ้าน กลับทำไมมึงนั่งนี่แหละ เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง อยากกินอะไรสั่งเลย กูกิน
กินอะไรก็ได้ กินได้หมด งั้นเอาสเต็กเนื้อลิปอาย A5 2 ที่ครับ ก็หัวละ 3,000ละค่ะ มันคืออะไรวะ สเต็กเนื้อ A5 ที่เหมือน A4 อะที่เป็นกระดาษ หนาวนิดนึง A4 จะบาง A5 จะหนา นี่มึงไม่เคยกินสเต็กเนื้อเหรอ อย่างมากสุดของกูก็ซอยจูที่ร้านลาบอะ ผมเนี่ยวิธีการหั่นมึงจับซ่อมแบบนี้นี่อือฮึอืมแล้วก็จิ้มกับเกลือนิดนึง อย่าเยอะนะเว้ย แค่นี้เลย อืมนี่อร่อยสัสแม่งละลายในปากเลยอะ เนี่ยของโปรดกูเลยนะเว้ย กูบอกเลยว่าเนื้อที่มึงแดกมาทั้งชีวิตอะคนละมิติกับเนื้อจานนี้แน่นอน คนรวยๆเขาก็กินอย่างนี้กันปกติแล้ว ก็ไม่อะบางวันกูก็กินอาหารเกาหลี บางวันกูก็กินอาหารญี่ปุ่นอะ โอ้แค่อาหารญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยคือหรูชิบหายเลยนะ หรือว่า ไม่มีวันไหนไปข้าวราดแกงบ้างเลย ปังชาก็ได้นะ เดี๋ยวเอาสเต็กเนื้อนี้กลับบ้าน1 ที่ครับ แล้วมึงเอาอะไรเพิ่มอีกไหม ไม่เอา งั้นเดี๋ยวกูไปถือก่อนนะมึงกินก่อน ขอบคุณนะกูมีเรื่องอยากจะถามมึงคิดยังไงถึงเปลี่ยนใจวะ เปลี่ยนใจเลยวะ กูกะจะมาส่งมึงอยู่แล้วนี่ ไม่ใช่เรื่องนั้น กูไม่ถึงเรื่องติวอะทำไมมึงถึงเปลี่ยนใจวะ กูว่าแม่งไม่ใช่มึงเลย กูก็แค่ อยากให้ย่าภูมิใจในตัวกูมั้ง แค่นั้นเหรอ ทำไม หรือมึงอยากให้กูตอบว่า กูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกูอะ นี่อ่อยแล้วนะ นี่เรียกว่าอ่อยแล้วนะ กูเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยว เขาจะไม่พูดอะไรกันแบบนี้นะ ถ้าพูดแบบนี้นี่อ่อยแล้วนะ แค่สายลมที่พัดเรื่อยไป เนื้อมัน อะไรวะ ด้วย ใจรักเป็นเบา กูเห็นมึงชอบสเต็กอะเก็บไว้กินกับพี่มึง ผ่านความเหน็บหนาวไม่รู้มาเท่าไร เจอกัน แปลกที่ข้างในมีบางอย่างที่ ใจร้ายมากที่สั่ง A5 มาสั่งชิ้น ขับรถดีๆนะ เพราะมันจะเหนียว เพิ่งรู้คำตอบของใจ
ใจเป็นลมที่เพลอไปรักเธอจนหมดใจก็เพิ่งได้มาเข้าใจว่าความรักมันเป็นอย่างไรเพิ่งรู้ใจตัวเองเหมือนกันว่าที่ทำลงไปเธอมันเรียกว่าความรักก็เป็นสายลมที่พัดที่ผ่านมาพบเธอที่ขาดเธอไปในใจข้างในฉันคงเอาแต่เพ้อเป็นสายลมที่เคียงข้างเธอและคอยอบกอดเธอไว้ดึงลมที่อยู่ข้างกายไม่จากไปไหน ไอ้ก้างพรุ่งนี้ไปไหนปะ ทำไมอ่ะ เอ้า อ๋อวันเกิดกูนี่ ยังไม่รู้เลยว่ากูต้องติวหรือเปล่า เอ้าแล้วคืนนี้มึงติวเสร็จกี่โมงเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ต้องเช็คไอ้สายลมก่อนอ่ะ ไอ้สัตว์นี่มึงติวหนังสือหรืออยู่กับแฟนวะ อะไรก็ต้องมันตลอดเลย เอ้ย ไม่ใช่แบบนั้นมึงอย่าพูดนะนี่ สงสัยเขาคงจะติดใจครูคนใหม่เขามากแล้วมั้งนี่เลยเนอะกูเข้าใจแหละ สายสัมพันธ์ครูลูกศิษย์อ่ะ มันก็ตื่นเต้นเร้าใจแบบนี้แหละหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ ไอ้สัตว์หวานเจี๊ยบไอ้สัตว์ เนี่ยกูทำโจทย์อิงเสร็จแล้ว เฮ้ยไม่ใช่ได้นี่หว่า ถ้าใช้ได้แบบเนี้ยเปลี่ยนไปทำฟิสิกส์เลยไหม กูก็อยากทำเหมือนกันนะ แต่ว่าเทเชอร์แอนดิวเพิ่งบอกมาว่าสอบมิดเทอมจะสอบเป็นแบบ speaking เอ้า แล้วที่เชื่อไม่บอกกูสักคำหนึ่งอ่ะ แล้วกูจะไปพูดได้ไงวะ Really? Why aren't you good at English? เออ Answer in English, please. because I'm ประหม่าแปลว่าอะไร Nervous. เนี่ยกูพูดทีไรแม่งก็ประหม่าทุกทีอ่ะ ภาษาแบบนี้มันต้องพูดบ่อยๆเว้ยถึงจะคล่อง กูว่ามึงต้องเข้าสูตรเร่งรัดกูแล้วอะกูมีที่หนึ่งจะพาไป รับรองได้ผลแน่นอน ที่ไหน กูรู้ปะกูเคยมาติวอังกฤษได้กับคนแถวนี้ด้วยแล้ววิธีติวที่ง่ายที่สุดนะก็คือการที่ไปคุยกับคนต่างชาติในร้านเรากูบอกเลยว่าแป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะมึงจะพูดคล่อง ร้านเหล้า อืม กูว่าเป็นแผนที่ดีนะแต่ติดอยู่อย่างเดียวอ่ะ อะไรวะ อายุไม่ถึงชุดนักเรียน ชุดเฮียนี่ใครเขาจะให้เข้า ถ้ามึงบอกกูตั้งแต่แรกเนี่ย กูกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก็จบแล้ว กูว่าไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ แผนมึงจะเวิร์กจริงดิ อายุก็ไม่ถึง ให้กูยัดตังค์เจ้าของร้านไม่ง่ายกว่าวะ เชื่อกูดิ ทำไปดู ตามมานะ excuse me are there any seats available Can I see your passport oh my gosh เขาเจอมาหลายแบบแล้ว our จ้ะคุ passport ณ at the hotel right right me 안녕하세요 감사합니다 we came very far from South Korea we heard that this restaurant is the best yeah super bad yeah please let us in please Cable
thank you so much ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ดิ thank you ขอบคุณครับขอบคุณครับ 감사합니다 감사합니다. 안녕 Thank you so much 감사합니다. จะเป็นเกาหลีให้ได้ เอางี้ดีกว่าเรามาตั้งกฎกัน ห้ามใครพูดภาษาไทย ใครหลุด โดนดีดหน้าผาก ได้ดิ กูดิว Deal No Thai I was lady Your goal is to talk to foreigner and get their Instagram Okay It's so hard but I will try Alright Go ahead dude Hi nice to meet you sir Can I get you Instagram Oh no no Hello Yeah Can I get you Instagram Oh, I have, but I cannot send you my Instagram because I have a married husband. อะไรวะ Enjoy the view, the company, whatever. Yeah. Can I get you Instagram Yeah, sure. Yeah, why not? Oh wow Yeah Okay, cool. Yeah Thank you so much Yeah, you're welcome. Nice to meet you Nice to meet you. Sir Yeah So what's your name? My name is Windmill All right. I'm Mark. Oh nice to meet you sir Yeah Where you come from I'm from Vietnam Oh Vietnam Oh xin chào xin chào xin chào Where you come from Philippines Philippines Babu Hai Oh Hai Philippines Yeah Man Can I call my friend Yeah, sure. Yeah, where he is. เร็ว This is my friend His name is Silom เอ้ยWin Oh, his name is really similar to yours. Windmill Windmill Windmill. and Wind. Ah. By the way, nice to meet you. Nice to meet you too Twin Winds. Yeah, I'll order some beer for you guys. Oh thank you so much อายุไม่ถึงแล้วเนี่ย ไม่ขึ้นหมายคงหมายเหตุไปหน่อยเลย อุ้ย ของเด็ดย่านนี้มาแล้วครับ มาแรงทอด เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้า มันแดกได้เหรอวะ ทำไมมึงคิดว่ามันเป็นพ็อปหรือไงนี่มึงแดกของข้างทางไม่ได้เลย ต้องแดกสเต็กเหรอไม่เป็นไร ของอร่อยเดี๋ยวกูกินเองก็ได้ นี่ กูแดกได้
ขับเฮี้ยนะ เอ้า มึงนี่ยุ่งง่ายเหมือนกันเนาะ กูก็ไม่เคยแดกเหมือนกันเนี่ย เอาไอ้สัตว์หลอกกูเพื่อหรือว่าไปแม่งอร่อยเหมือนกันนะ จริงเหรอ อ่านั่นแหละอร่อยเลยเป็นไง เออ เอาสัตว์แทงเหงือก แล้วแต่มันก็อร่อยเหมือนกันนะกูถามอะไรมึงอย่างเด็ก ว่า ทำไมมันถึงมาเตียวหนังสือวะ ไม่ใช่แค่เรื่องยากใช่ไหม ทำไมมึงคิดงั้นอ่ะ เพราะว่าถ้าเป็นเรื่องยากจริงๆอ่ะมึงก็น่าจะไปติวนานแล้วกูก็เลยคิดว่ามึงน่าจะเป็นอย่างอื่น กูตกลงกับพ่อไว้ ถ้ากูสอบมิดเทอมผ่านหมด พ่อกูจะซื้อบิ๊กไบค์ให้ อืมที่มึงตั้งใจมาติวนี่ก็เพราะว่าอยากได้บิ๊กไบค์ ก็ไม่เชิงไง จุดประสงค์หลักคือมากกว่านั้น จริงๆกูแค่ อยากให้เขายอมรับในตัวกูมากกว่า นี่พอยสำคัญ ฮะ เขาบอกกูไม่ต้องติวก็ได้ขอแค่กูไม่เฮี้ยจนกูเรียนไม่จบ เอ้ามันก็ดีออกไม่ใช่เหรอวะ เหมือนว่าพ่อเขาก็เข้าใจมึงดีนี่ มึงอาจจะคิดว่าดีนะเว้ย แต่มันก็ไม่เห็นค่าเขาไม่เห็นค่า ที่พ่อไม่กดดัน ไม่คาดหวังอะไร แต่นั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกูเขาไม่เคยคาดหวังอะไรจากตัวกูเลย ให้กูทำหาอะไรก็ได้ กูไม่มีเฮี้ยอะไรดีสักอย่าง มึงก็เลยตั้งใจสอบ เพราะว่าอยากให้เขาคาดหวังในตัวมึงใช่ไหม ก็คงงั้นมั้งกูว่ากูเมาแล้วกูเลอะเทอะแล้วว่ะไปล้างหน้าก่อนนะ ไหวปะเนี่ย Hey, Vince. Oh, hey, Mark. Where you going? I go into my room, have some drink. You should come. No, sorry. I have to go home. Come on. Have a big room, soft beds. I'm sorry. Bye bye. Hey, Asian boy, don't play so hard. I have money. I'm sorry, Mark. Come on, let's go to my room. Do some fun. Come on. No, thanks. What the fuck are you doing with my friend Get lost เฮ้ยใจเย็นดิ Fuck off. เฮ้ย กังหัน สัตว์ต่อยกูเฮ้ย fuck you ไอ้สัตว์ ไปไหนแล้ว เชี่ยทางตัน เอาไงอะ ต้องทำแบบนี้เหรอแล้วจะหลบต้องแบบนี้เลยเหรอ เขานิ้วโป้งบังไว้ มึงทำเชี่ยอะไรของมึงเนี่ยแค่ยืนหลบก็ได้ปะ หลบไปเดียวก็ไม่เนียนอยู่วะเป็นไงที่ร้านนูกูเด็ดไหม เด็ดเชี่ยอะไรอะจูบมือตัวเองอะนะ เออ ไม่น่าจะไปนะ
งั้น เดี๋ยวกูกลับก่อนนะ เฮ้ย กูสางแล้ว เดี๋ยวกูมอไซค์ไปส่ง รอกูแป๊บนึงอะไรวะ ดึกแล้วมันประตูไม่ล็อกไหมพวกแม่งเมาตกใจอะไร อะไร กูจะถามว่าหรือว่าพวกมันตามมาวะโอ้โหมันคงไม่ตามหรอกดูหนังเยอะมากไปปะเนี่ย สุขสันต์วันเกิดกังหัน นี่ พุ่งมาได้ไงเนี่ย โอเคก่อนเร็ว สุขสันต์วันเกิดเว้ย พรุ่งนี้กูติดธุระด่วนอ่ะ พวกกูเลยวางแผนกันว่าจะมาเซอร์ไพรส์มึงตั้งแต่คืนนี้เลยอ่ะ แล้วใครจะไปคิดวะว่ามึงหนีเที่ยวไปกับไอ้สายลมเนี่ย อันนี้ชุดอะไรของพวกมึงเนี่ยยังกับไปเที่ยวข้าวสาร เอ้ย ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยคือเรื่องมันยาวอ่ะ กูเขียนเล่านั่นแหละ เอาของขวัญให้กังหันก่อนดีกว่า ใช่กูหายไปเลย แทนนี่กล้องฟิล์มรุ่นลิมิเต็ด กูสั่งจากอเมริกาเลยนะเว้ย เชดถึงกูยังไม่ค่อยเล่นกล้องอะนะ แต่กูขอบคุณมากเว้ย นี่ส่วนของกู เสื้อลิเวอร์พูลเวอร์ 8 ชุดแชมเปี้ยนยูฟ่า ขอบคุณนะเว้ย ส่วนของฉันเป็นรูปวาดที่วาดให้แก เฮ้ย เราเซอร์ไพรส์มากเลยอะแกว่าดรูปโคตรสวยอะ โหอีเชี่ยที่พวกกูให้เนี่ยขอบคุณแบบขอไปที แต่พอพิมพ์ฟ้าให้เนี่ยอวยจังเลยนะไอ้สัส เขาลงมือทำขนาดนี้กูต้องชื่นชมหน่อยดิวะ แล้วนี่ครูมึงอ่ะ ให้ของขวัญมึงปะ ไม่รู้เลยวันเกิดได้ข้าว พอดีกูไม่รู้ว่าวันนี้วันเกิดมึง ก็เลยไม่เตรียมของขวัญมาให้ ไม่เป็นไร ก้าง ออกไปข้างนอกกับพ่อหน่อย ครับพ่อ มันสอบไม่ผ่านเลยอะพ่อ เซอร์ไพรส์ โอ้โหพ่อ แต่นั่นคือสิ่งที่เจ็บปวดที่สุดสำหรับกูเพราะไม่เคยคาดหวังอะไรจากตัวกูเลย ให้กูทำหาอะไรก็ได้กูไม่มีเหี้ยอะไรดีสักอย่าง นี่มันรุ่นที่มึงอยากได้นี่โคตรเท่อะเพื่อน เห็นในก้างบอกอะครับ พ่อจะให้มันตอนมันสอบพิเทอมผ่านไม่ใช่เหรอครับ แหม ใครจะยอมปล่อยให้ก้างรอนานล่ะ พ่อเลือกรุ่นนี้มาให้ ชอบไหมลูก ครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Good Happy birthday Happy birthday อะไรต่อนะ Happy birthday to you อ๋อ Happy birthday to you อะไรของมึงเนี่ย เอ้าก็วันนี้วันเกิดมึงไงนี่กูมีเช็คมาให้ด้วย
นี่เฮ้ยอย่าเพิ่งอธิษฐานก่อน เรื่องมากจังวะ นะยกใช้ก่อนไอ้ถามว่าอะไรวะ ใครก็บอกเงินกูไม่บอกมึงหรอก เย้อะพอดีว่ากูเห็นเค้กอยู่ในตู้เย็นบ้านมึงอ่ะ กูก็เลยไปขอยันมา แล้วก็ไหนๆก็ไหนๆแล้ว กูก็เลยหยิบกีตาร์มาเล่นด้วยเลย นี่มึงเอาเค้กวันเกิดบ้านกูมาแฮปกูเนี่ยนะ กูก็เลยแถมด้วยการร้องเพลงให้ฟังด้วยไง บ้าบอยังไงโอ้ขอบคุณมากเลย แล้วเรื่องพ่อมึงนี่เป็นไงบ้างวะ กูเข้าใจนะเว้ย แม่งโคตรช็อตฟิลเลยวะ กูชินแล้วอะนี่คือสิ่งที่กูเจอมาตลอดตั้งแต่แม่กูตายไปเขาก็ทำแบบนี้ใส่กูบอกให้กูพยายามทำเหี้ยอะไรก็ตามสุดท้ายเขาบอกไม่ต้องพยายามพี่ใบเหี้ยเนี่ยก็คือเหตุผลที่ดีเว้ยเพราะเขาไม่เคยคาดหวังเหี้ยอะไรในตัวกูเลยกูเหนื่อยแล้วว่ะกูไม่รู้จะติวไปเพื่อเหี้ยอะไรพรชี เฮ้ยจังใจเย็นก่อนดิวะ บิ๊กไบค์เคียนี่พ่อมึงก็ซื้อให้นะเว้ย เรื่องของแม่งพี่ปล่อย ใจเย็นก่อนดิวะ ตั้งสติก่อน กูบอกให้ ไอ้ ปล่อย ใจเย็นไอ้ก้างปล่อยตั้งสติก่อนดิวะ ลงน้ำไปแล้ว บอก พูด ให้ เลย ปล่อยไง ใจเย็นๆดิวะเอ้ย มึงทำอย่างเหี้ยอะไรเนี่ย มึงฟังกูดิวะ ถ้ามึงไม่รู้ว่าติวเพื่อใครอ่ะมึงก็ติวเพื่อกูดิ ก็จะหวานเกินไปนิดนึงนะนึกว่าจะติวเพื่อตัวเอง ไอ้ก้างมึงทำเพื่อกูนะ ทำเพื่อให้กูมีรายได้อย่างนี้เหรอ แค่สายลมที่พัดเรื่อยไป ไม่เคยเข้าใจรักเป็นแบบไหนผ่านความเงียบเหงาผ่านความเหน็บหนาวไม่รู้มาเท่าไรมันแปลกที่ขึ้นได้ หัวใจมันสั่นไหวอะเนี่ย เปลี่ยนไปยิ่งได้ใกล้เธอยิ่งหวั่นไหวเพิ่งรู้คำตอบของใจ มีปมด้อยทั้งคู่บ้านใหญ่มากอ่ะ นี่มันโรงแรมหรือสระว่ายน้ำบ้าน พ่อเลือกรุ่นนี้มาให้ ชอบไหมลูก อ๋อเดี๋ยวกูขอไปห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวไปส่ง ได้ดิรอแป๊บ แล้วนี่บ้านหนูอยู่ที่ไหนแล้วลูก ต้องไปอีก2 ไฟแดงข้างหน้าก็ถึงแล้วครับ โอเค เดี๋ยวนะผ่านทางนั้นพอดี จะแวะส่งนะจ๊ะ ลงตรงนี้ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ เดี๋ยวที่เหลือผมเดินไปเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จ้า เดี๋ยวก่อนนาย ตากฝนเยอะอะจะเป็นหวัดเอานะ นายเอาร่มเราไปใช้ก่อนก็ได้ มันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนาะ
เราประทับใจคนนี้ เรามี2 อัน เนาะ น่ะนายเอาไปใช้เถอะ เอานี่ไปเผื่อไว้ เป็นโลกเป็นลายที่กูชอบมาก มันเคยมี2 อันน่ะ กูจำไม่ได้ว่ากูให้ใครไปเพราะงั้นเก็บไว้ดีๆย่าจ้างสายลมกลับมาติวให้กั้งได้ไหมครับ สอบกลางภาคเนี้ยต้องผ่านให้หมดทุกวิชา ไม่อย่างนั้น ย่าคงต้องหาพี่ติวคนใหม่มาให้แล้วนะ มันวูบวาบในหัวใจเฮ้ยอ่ะ EP นี้มันดีนะผมว่าดูแล้วมันแบบ มันได้เห็นว่า2 ตัวละครมันเข้ามาใกล้ชิดกันด้วยความที่ต่างคนต่างมีปมด้อย EP ก่อนเราจะเห็นปัญหาเนาะที่มันเกิดขึ้นของตัวละครอย่างสายลมแล้วกังหันก็เข้าไปเจอปัญหานั้นแล้วก็รู้สึกเห็นใจรู้สึกสงสารขึ้นมาแล้วความสงสารมันก็เกาะขึ้นมาในใจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากทำไม่ดีกับเขาเราก็อยากจะทำให้เขารู้สึกว่าอย่างน้อยๆอ่ะนะเขาก็เราได้ชดเชยหรือได้ชดใช้สิ่งที่เราทำมาให้เขาอะไรเงี้ยผ่านการอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะเป็นการติวการขอโทษการพาไปกินข้าวการพาไปเลี้ยงอะไรเงี้ยซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่ตัวของกังหันตั้งใจจะทำแล้วเผอิญกับการที่ว่าพ่อไปกดดันเขาในมุมของการที่ไม่ได้สนใจเขาก็เลยท้าพ่อว่างั้นเดี๋ยวผมขอสอบให้ผ่านเพื่อแลกกับบิ๊กไบค์ก็เลยต้องวนกลับมาเพื่อจะให้ตัวของสายลมติวให้นะฮะส่วนสายลมเองเนี่ยก็คือเขาไม่อยากจะรับเงินฟรีๆก็เลยที่จะติวให้อยู่แล้วงั้นมันก็ทุกอย่างมันก็เลยลงล็อกนะครับผมพอลงล็อกปุ๊บเนี่ยมันกลายว่าความรู้สึก2 คนนะจริงๆนะมันเป็นความรู้สึกแบบไหนจริงๆ2 ตัวละครยังไม่รู้แต่ในฐานะคนดูเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครมันมีคนหนึ่งเริ่มหวั่นไหวมันเริ่มรู้สึกดีด้วยนะครับดูไปก็จะเป็นสายลมนะฮะสายลมมันรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เรามองผิดไปซึ่งประโยคคลาสสิกของซีรีส์วายก็คือแต่เดิมอะเกลียดแต่ตอนเนี้ยชอบทีเนี้ยพอตัวละครอย่างสายลมมันรู้สึกแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิดเนาะและยิ่งมาบวกกับตอนท้ายเราเห็นอีกว่าตอนเด็กเขาเคยเจอกันเนี่ยมันก็เป็นความประทับใจเลยที่มันก่อตัวขึ้นในใจบางทีความรู้สึกรักใครบางคนนะครับผมมันไม่ได้รู้หรอกว่าจะมาตอนไหนหรือมันกะเกณฑ์ไม่ถูกแต่มันเหมือนกับได้ค่อยๆเกิดขึ้นทีละนิดในใจแล้วตัวละครอาจจะยังไม่รู้มันเกิดขึ้นแล้วแต่ฐานะคนดูเราเห็นแล้วแหละว่าความรักมันได้ก่อตัวขึ้นมาในใจของตัวละครอย่างสายลมแล้วนะครับมันไม่แปลกใจว่าเขาจะเริ่มมีโหมดหลายๆโหมดที่รู้สึกว่าเขามีการมองตัวกังหันแล้วมีความเคลิ้มมีความหยุดคิดเช่นกันตัวกังหันเนี่ยอาจจะไม่ได้รักสายลมขนาดนั้นแต่มันเริ่มรู้สึกว่าคนนี้อยู่ในสายตาจังเลยคนนี้รู้สึกว่าต้องอยู่ข้างๆเขาเป็นห่วงเขาแล้วพอเขาทำอะไรดีหรือเขาพูดอะไรเพื่อเตือนสติเรามันก็เหมือนกับด้วยสายตาที่ตัวของน้องเพิร์ลเล่นออกมาทำให้เห็นว่ากังหันเนี่ยมันมีความฉุกคิดมีความรู้สึกที่มันค่อยๆเกิดขึ้นมาทันทีรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้อยู่ตรงหน้าเรามันไม่ธรรมดาแล้วอยู่ดีมาทำให้ใจเรารู้สึกว่าเราต้องฟังเขาได้ยังไงยิ่งประโยชน์ในสระว่ายน้ำนี้ก็จะมีความเบียวๆนิดนึงว่าไม่ต้องทำเพื่อใครสิทำเพื่อฉันได้ไหมถ้าเป็นคนที่เป็นหาคนฟังอย่างตัวกังหันนะมันคงจะแบบไอ้นี่อะไรเนี่ยทำเพื่อมึงคืออะไรแต่ก็รู้สึกคือตอนนั้นน่ะมันนิ่งแล้วมันตั้งใจฟังมันรู้สึกว่าอย่างน้อยๆสิ่งที่เขาทำมันมีคนเห็นแล้วคนที่เห็นน่ะและเห็นค่าตรงนั้นน่ะและเข้าใจเขามากที่สุดตอนเนี้ยคือสายลมมันเลยเหมือนโอเคอย่างน้อยๆฉันรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำมันไม่ได้เสียเปล่าแล้วมันจะมีคนที่รับรู้ความดีความชอบของฉันอยู่แล้วว่ามันเกิดจากการที่ทั้ง 2 คนเปิดใจและเปิดพื้นที่คุยกันรู้ไหมว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงเกิดอะไรขึ้นเรารับฟังปัญหาของเธอรับฟังปัญหาของฉันอะไรเงี้ยเราว่าตรงนี้มันคือการเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดีทีนี้พูดถึงประเด็นเรื่องของคุณพ่อซึ่งคุณพ่อไม่ได้เป็นคุณพ่อที่ไม่ดีนะครับเป็นคุณพ่อที่ดีแต่เลี้ยงลูกแบบสปอยลูกสุดฤทธิ์และขอให้ลูกผ่านในสิ่งที่
ควรผ่านแค่นั้นเองไม่ต้องกดดันชีวิตไม่ต้องอะไรเลยด้วยความที่ความรู้สึกของเรานะเราว่าพ่อก็มีปมด้อยเหมือนกันนั่นคือเกิดจากตอนที่แม่เสียไปพอภรรยาเสียไปแม่ของลูกเสียไปเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาต้องเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวเขาก็อยากให้ลูกเขาเติบโตมาแบบมีความสุขไม่อยากให้เกิดความทุกข์ในหัวใจเพราะฉะนั้นการที่เขาเลี้ยงแบบนี้คือการที่คิดว่าสิ่งนี้เขายื่นให้ทั้งหมดการที่เขาเทคแคร์ลูกการที่ไม่กดดันลูกคือความสุขของลูกแต่ทุกปัญหาครับผมแต่ละคนมีปัญหาที่ไม่เหมือนกันและมีการ perceive หรือมีการเข้าใจปัญหาในรูปแบบที่แตกต่างกันแม้สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับบางคนคนอื่นจะอิจฉามากมายแต่เมื่อมันเกิดขึ้นกับบางคนที่เขารู้สึกว่ามันไม่โอเคมันก็คือไม่โอเคแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้มันเกิดกับอย่างกังหันคือกังหันแค่รู้สึกว่าพ่อสปอยเขาสุดจนเหมือนเขาไม่มีตัวตนในสายตาพ่อจนเหมือนเขาไม่เป็นที่คาดหวังของคุณพ่อคือเด็กทุกคนบางทีเขาต้องการรางวัลใช่แต่เขาต้องการให้เขาอยู่ในสายตาของใครบางคนโดยเฉพาะพ่อแม่เขาแต่ตอนนี้เหมือนเขาไม่อยู่ในสายตาของพ่อเขาเลยแต่ถามว่าอยู่ไหมในความรู้สึกของพ่ออยู่พ่อเขาอยากจะดูแลเขาอย่างดีอยากจะเทคแคร์ต้องการขาดเหลืออะไรบอกแต่ในสายตาของคนรับสารมาอย่างตัวของลูกชายเนี่ยกังหันเขาไม่รับรู้สิ่งนั้นเขาคิดว่าพ่อปล่อยปละละเลยเขาคิดว่าเขาเป็นอะไรก็ได้ขอแค่อย่าแบบพังพอมันเป็นแบบนี้มันกลายเป็นว่ามันขัดกับความรู้สึกเขาที่เขาอยากจะทำอะไรบางอย่างให้พ่อเห็นบ้างให้พ่อชมบ้างให้พ่อภูมิใจบ้างแต่พ่อเหมือนเบรกเขาตลอดมันเลยเหมือนขัดกันในความรู้สึกครับซึ่งมันก็เป็นปัญหาของคนรวยเนาะหรือปัญหาของใครบางคนได้เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าใช่ไหมใช่เพราะว่าเนี่ยก็ดูดวงมาเยอะมากความรู้สึกคือบางครั้งเราจะเจอคนที่ปัญหาของเขาเป็นปัญหาที่เราไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่านี่คือปัญหายกตัวอย่างเช่นหัวเงินเดือนนะครับ100,000 บาททำงานนะครับ9 โมงเลิก5 โมงเย็นมีเวลาเหลือไปออกกำลังกายออกนู่นนี่นั่นนะครับผมทุกอย่างมันดูดีหมดเลยเนาะเป็นอาชีพที่ใครๆก็อยากทำนะครับผมกับอีกอันนึงเนี่ยตอนนั้นเขาจะเปลี่ยนงานอีกงานนึงเนี่ยเงินเดือนน้อยกว่าหน่อยเหลือลงมาสัก 85,000 แต่เวลาเนี่ยไม่มีทำงานเนี่ยเลิก 3-4 ทุ่มเลิกเที่ยงคืนเป็นคุณเลือกงานไหนเราว่าคนส่วนใหญ่ก็จะเลือกงานที่สบายเงินเดือนเยอะถูกป่ะครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่กับคนบางคนน่ะเขาเลือกสุดท้ายเขาเลือกอันนั้นไปนะฮะแต่พอใครเลือกไปเสร็จแล้วเขากลับรู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นงานที่เหมาะกับจริตของเขาสุดท้ายเขาก็เลยอยากจะกลับมาเลือกงานที่มันเหนื่อยมันเหน็ดมันต้องทำงานเยอะถึงแม้จะได้ตังค์น้อยลงหรือตังค์เยอะขึ้นแต่ก็ขอเป็นงานที่รู้สึกว่าฉันมีค่าต่อบริษัทฉันมีค่าต่อองค์กรฉันรู้สึกว่าฉันทำอะไรที่มันเป็นเนื้อเป็นหนังมีค่าเนี่ยคนบางคนนะครับผมบางทีมันมีความคิดที่ไม่เหมือนกันการเลี้ยงดูที่แตกต่างการดูที่ไม่เหมือนกันมันเรื่องบางเรื่องที่คนอื่นมองไม่เป็นปัญหามันอาจจะเป็นปัญหากับใครบางคนก็ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือถ้าคนอื่นมองเขาบอกปัญหาของแกไม่เห็นมีอะไรเลยก็แค่พ่อสปอยแกยังสวยก็สบายทุกอย่างแกใช้เงินได้เต็มที่แกจะปัญหาอะไรอีกแต่ในมุมของเขาตัวระหว่างกังหันเนี่ยมันไม่ใช่แบบนั้นคือความภูมิใจเขาหายไปเซลฟ์เอสติมเขาลดลงความมั่นคงในตัวเองเขาหายไปจากการที่แค่พ่อเขาทำดีกับเขาจนไม่ต้องการอะไรจากเขาเลยเพราะฉะนั้นบางครั้งมันก็ให้ข้อคิดเราเยอะเหมือนกันนะว่าในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่เราโตขึ้นหรือว่าเราจะมีลูกหรือว่าเราจะเป็นคุณอาคุณลุงคุณป้าคุณน้าเราก็ควรให้ลูกของเขาลูกของเรามีทำตามความฝันของตัวเองไม่ว่าเขาจะฝันอะไรเราก็สนับสนุนความฝันนั้นให้กับเขาเพราะรู้สึกว่าฝันทุกคนมันไม่เหมือนกันเป้าหมายของแต่ละคนในชีวิตมันไม่เหมือนกันจุดกระทบกระเทือนมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันบอกไม่ได้หรอกว่าสิ่งนี้จะกระทบกับคนนี้สิ่งนี้จะกระทบกับคนนี้คนไหนที่จะรับผลกระทบนั้นไปเพราะฉะนั้นการที่พ่อเขาทำความดีกับกังหันมันอาจจะกระทบในมุมของจิตใจของกังหันว่าฉันไม่ต้องการสิ่งนี้ฉันต้องการแค่คำชมจากคุณพ่อฉันต้องการแค่ให้พ่อรู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำมันดีมาตลอดก็ได้แล้วรู้สึกว่าตรงนี้แหละก็ดูเป็นปัญหาที่ไม่ใช่ปัญหาแต่พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นปัญหาที่มันก่อกวนหัวใจนะฮะก็ถือว่า EP เนี่ยเขาได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างแม้จะปลดล็อกกับพ่อได้ไม่เต็มที่แต่ก็ยังได้ปลดล็อกความรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขารู้สึกยังไงเขาได้เข้าใจตัวเองมากน้อยแค่ไหนแล้วว่ากังหันคือเกิดขึ้นใน EP เนี่ยนะฮะในการ process ของการคิดว่าเขาต้องทำอะไรต่อไปเรารู้สึกว่า EP น่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆในเมื่อเขารู้ตัวแล้วว่าการกระทำครั้งนี้การติวสอบครั้งนี้มันไม่ใช่เพื่อพ่ออีกต่อไปแล้วมันเพื่อตัวเขาเองลึกๆเนี่ยและลึกๆก็เพื่อคนที่ขอร้องเขาด้วยคะแนนที่สงสารไงเขาแพ้ก็ถือว่าน้อง
เขามาถูกจุดนะครับโดยเฉพาะสายลมพอรู้ว่าพี่แพ้เนาะแล้วก็มาเสนอออปชั่น1 2 3 4ให้แทนอะไรเงี้ยน่ารักดี ซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่มันเป็นเหมือนกับเรารู้สึกว่าถ้าสมมติว่าเธอไม่ได้ตรงนั้นมาเดี๋ยวฉันเสนอตัวฉันละกันเธอทำเพื่อฉันละกันคือมันเหมือนกับเอาตัวเองไปเสียบในจุดที่พอเด็ดพอดีด้วยความเข้าใจอะเนาะก็ถือว่าตัวละครสายลมก็เป็นตัวละครอีกตัวนึงที่น่ารักนะฮะทีนี้อย่างเรื่องราวรู้สึกว่า EP นี้ถ้าจะพูดก็เมนชั่นเรื่องนี้หลักๆนะครับผมอาจจะมีอีก2ประเด็นคือเรื่องของการที่เขาไปเที่ยวบาร์หรือเที่ยวผับกันแล้วเขาควรจะมีแบบเมนชั่นหมายเหตุไว้หน่อยว่าการกระทำแบบนี้ไม่เหมาะสมนู่นนี่นั่นนะอาจจะแบบว่าไม่ควรลอกเลียนแบบอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าถูกใส่ลงไปหรือเปล่าในเวอร์ชันของทีวีนะครับผมแต่คิดว่าควรมีเนาะพอเราดูแบบนี้มันหายไปมันดูแบบโหมันยิ่งมีฉากของตอนที่แบบสกรีนก่อนเข้าร้านด้วยไงตรวจอายุอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาทำแบบนี้ได้มันควรจะขึ้นคำเตือนหนึ่งว่าพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมไม่ควรทำแบบนี้1 2 3 4อะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่ทันแล้วก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยนิดหนึ่งที่อยากจะตินะฮะส่วนเรื่องของการที่ตัวละครแบบว่าเหมือนจะถูกแก๊งของคนที่เพิ่งรู้จักต่างชาติเนาะจะพาไปห้องอะไรเงี้ยปฏิเสธบางทีการเป็นเสียงของคนบางคนมันยากเนาะมันต้องแอคชั่นแรงแล้วโหแล้วมันเหมือนจะฉุดกระชากเราไปถ้าไม่ได้ตัวของกังหันมาช่วยนี่ก็ช่วยก็ซวยเหมือนกันนะก็ถือว่ารอดตัวไปได้นะฮะแต่ไอ้จูบกันเนี่ยจะจูบทำไมก่อนคือบางครั้งบางโมเมนต์ก็รู้สึกว่าทำไปทำไมวะแต่ก็ทำไปแล้วไงก็จะมีความแบบเฮ้ยมันทำให้เราเราเรื่องได้ว่ามันจะเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวจะพูดประโยคนี้แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ความเดาเรื่องมันทำให้เราขำหรืออมยิ้มกับตัวเองไปในตัวนะก็ถือว่าเรื่องนี้ทำออกมาได้น่ารักรอติดตามผลงานของพวกเขานะครับผมต่อไปใน EP หน้าว่าจะเป็นยังไง EP หน้าเนี่ยเขาจะรู้จักกันมากขึ้นไหมจะมีความโอนเอ็นความรู้สึกมากขึ้นไหมจะเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้นหรือเปล่านะครับผมต้องรอดู EP หน้าว่าเป็นยังไงโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับติดตามเสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย